บ้านสวนไม่มีไฟอยู่ไกลคนว่าจะติดระบบโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ก็กลัวหายเพราะอยู่ติดถนนเลยทำระบบไฟบ้านโซลาร์เซลล์ชุดเล็กไปดูวิธีการทำและรายการของกันเลยครับสาย 2x1.5 20 เมตร160 บาทหลอดไฟ LED 12 โวลต์ 12 วัตต์ 75 บาทติดหลอด LED และเดินสายไฟติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ 20 วัตต์ 15 โวลต์ 1.9 แอมป์ 450 บาทใช้บล็อกลอย 4x2 นิ้วเป็นกล่องวงจร10 บาทควบคุมระบบด้วยคอนโทรลชาร์จ 12 โวลต์ 10 แอมป์ 160 บาทชาร์จลงแบตเตอรี่ 12 โวลต์ 5 แอมป์ 200 บาทเปิดไฟด้วยสวิตช์ธรรมดา 3 ตัวพร้อมหน้ากาก 70 บาทสามารถชาร์จโทรศัพท์จากคอนโทรลชาร์จ 1.5 แอมป์ 2 ลูถ้าใช้เต็มระบบเปิดไฟทั้งหมดอยู่ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงแต่ถ้าเปิดหลอดเดียวหรือชาร์จโทรศัพท์อย่างเดียวอยู่ได้ทั้งคืนระบบไฟบ้านโซลาร์เซลล์ชุดนี้ใช้งบประมาณ 1,300 บาทใครสนใจดูคลิปจบสั่งของแล้วไปทำได้เลยถ้าต้องการขอบคุณที่รับชมเพชรเจสารพัดสร้าง